เป็นอย่างนี้ให้เราสองคนแยกทางซะดีกว่าแค่ให้ตอบหนึ่งคำฉันถามเธอยังตอบไม่ได้เรื่องจริงก็แค่บอกว่าใช่ถ้าไม่จริงก็แค่ตอบว่าไม่แค่คำตอบหนึ่งคำเธอยังลังเลจะเป็นอย่างนี้จะให้ยันเชื่อได้ไงว่าเธอกับเขาไม่มีอะไรกันแล้วพอได้เบอร์เธอไม่ยังไรก็เธอไม่เป็นคนให้ไว้เธอฉันโง่นักหรือไง